Green Beret กองรบพิเศษที่ 10 กองทัพบกสหรัฐ The U.S. Army 10 Special Forces Group Airborne ทำการฝึกพลแม่นปืนระยะไกลการนำทางบกและยุทธวิธีหน่วยขนาดเล็กกับสมาชิก Protiv Terroristica Jedinicia Policia Poseba Jedinicia Policia Counter Terrorist Police Unit Special Police Unit และหน่วยปฏิบัติการพิเศษมอนเตเนโกรในระหว่างการฝึกแลกเปลี่ยนร่วมผสม Joint Combined Exchange Training ในดานิลอฟกราดและราดอฟเชประเทศมอนเตเนโกรวันที่ 13 มิถุนายน 2023 Joint Combined Exchange Training ดำเนินการเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันกับพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราและสร้างขีดความสามารถในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเป็นกองกำลังผสมที่น่าเกรงขามเหนียวแน่นและร้ายกาจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐกำลังตั้งด่านหน้าแห่งใหม่ในยุทธภูมิที่ตึงเครียดของยุโรป 8 กุมภาพันธ์ 2022 ในเดือนมกราคม U.S. Special Operations Command Europe หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษภาคพื้นยุโรปของสหรัฐกล่าวว่าจะตั้งสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ในแอลเบเนียคำสั่งดังกล่าวระบุว่าเลือกแอลเบเนียเนื่องจากอยู่ใกล้กับศูนย์กลางการคมนาคมหลักในคาบสมุทรบอลข่านจึงช่วยลดเวลาเดินทางการประกาศดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ข้อพิพาทอย่างต่อเนื่องกับรัสเซียได้เพิ่มความตึงเครียดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของความตึงเครียดอยู่แล้วของยุโรปท่ามกลางฉากหลังของการสงบศึกของรัสเซียในยุโรปตะวันออกผู้ปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐได้จัดตั้งฐานปฏิบัติการแนวหน้าแห่งใหม่ในอีกมุมหนึ่งของยุโรปในสถานการณ์ที่ยากลำบากของความตึงเครียดเมื่อต้นเดือนมกราคม U.S. Special Operations Command Europe หรือ SOGER ประกาศการตัดสินใจจัดตั้งสำนักงานใหญ่ปฏิบัติการพิเศษในแอลเบเนียสำนักงานใหญ่แห่งใหม่จะช่วยในภารกิจของ SOGER ในการกระตุ้นความสัมพันธ์ของเรากับพันธมิตรและหุ้นส่วนเพื่อต่อต้านอิทธิพลที่มุ่งร้ายสร้างความสามารถในการทำงานร่วมกันตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและหากจำเป็นเพื่อเอาชนะการรุกรานผู้บัญชาการกล่าวการเข้าถึงและความสะดวกสบายซอกเยอร์กล่าวว่าสำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ในแอลเบเนียตามเกณฑ์การหมุนเวียนโดยแนะนำว่าจะใช้เฉพาะในช่วงเดือนใดของปีหรือในช่วงเวลาที่จำเป็นเท่านั้นจำนวนผู้ปฏิบัติการพิเศษในสำนักงานใหญ่แห่งใหม่จะมีจำนวนไม่มากประมาณ 10-15 นายเมเจอร์เจเนอรัลพลตรีเดวิดเทเบอร์ผู้บัญชาการของซอกเยอร์กล่าวกับสื่อท้องถิ่นกองบัญชาการซึ่งดูแลกิจกรรมการปฏิบัติการพิเศษในยุโรปยังกล่าวด้วยว่าที่เลือกแอลเบเนียเนื่องจากอยู่ใกล้กับศูนย์กลางการขนส่งหลักในคาบสมุทรบอลข่านจึงช่วยลดเวลาการเดินทางสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษและหน่วยทั่วไปความสามารถในการเคลื่อนย้ายและฝึกอย่างรวดเร็วในคาบสมุทรบอลข่านโดยประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกองกำลังพันธมิตรและหุ้นส่วนทำให้แอลเบเนียเป็นที่ตั้งที่ดีที่สุดสำหรับความพยายามนี้แอลเบเนียยังคงเป็นพันธมิตรสำคัญของเนโตและเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงที่ทรงคุณค่าทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกเทเบอร์กล่าวในการแถลงข่าวคาบสมุทรบอลข่านเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับเราเสมอมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นคุณจะเห็นทหารกองรบพิเศษที่ 10 ในแอลเบเนียเซอร์เบียบัลแกเรียและกรีซตลอดเวลาผู้ปฏิบัติการหน่วยรบพิเศษกองทัพบกที่เกษียณแล้ว
บอกกับสื่ออินไซเดอร์ภูมิภาคนี้มีความผันผวนมาช้านานเนื่องจากการมีเชื้อชาติสัญชาติและศาสนาที่แตกต่างกันมากมายในบริเวณใกล้เคียงซึ่งส่งผลให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์สำหรับความขัดแย้งและความโหดร้ายน่าเสียดายที่เราได้เห็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในบอสเนียในช่วงสงครามผู้ปฏิบัติการกล่าวโดยไม่เปิดเผยตัวตนเพราะเขายังคงทำงานกับกองทัพสหรัฐหน่วยปฏิบัติการพิเศษล้วนต้องเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นฐานปฏิบัติการแนวหน้าหรือพันธมิตรที่ยืนหยัดกับกองทัพต่างชาติและยิ่งเรามีการเข้าถึงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการปฏิบัติการกรีนเบเร่ที่เกษียณแล้วกล่าวจากนั้นเราจะสามารถใช้การเข้าถึงนี้เพื่อประโยชน์ของเราหากเราได้รับมอบหมายให้ดำเนินการแต่นอกเหนือจากการเข้าถึงและความสะดวกสบายแล้วสำนักงานใหญ่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษแห่งใหม่นี้จะช่วยต่อต้านอิทธิพลของรัสเซียที่มุ่งร้ายในภูมิภาคนี้การตอบโต้อิทธิพลร้ายของรัสเซียแอลเบเนียเป็นสมาชิกของเนโตมาตั้งแต่ปี 2009 โดยส่งกองกำลังไปสนับสนุนเนโตและพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐในอัฟกานิสถานและพันธมิตรได้ช่วยแอลเบเนียพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของตนอย่างไรก็ตามหลายประเทศในภูมิภาคนี้รวมถึงบอสเนียเซอร์เบียและบัลแกเรียไม่ได้อยู่ในขอบเขตอิทธิพลของสหรัฐเสียทีเดียวประเทศเหล่านี้มีความสอดคล้องกับสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นและบางประเทศยังคงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียขณะที่ความตึงเครียดกับรัสเซียเพิ่มขึ้นมอสโกอาจพยายามใช้สายสัมพันธ์ดังกล่าวเพื่อก่อปัญหามันได้เกิดขึ้นแล้วในช่วงที่ผ่านมาในปี 2016 เจ้าหน้าที่การข่าวกรองรัสเซียพยายามที่จะจัดตั้งคณะรัฐประหารเพื่อโค่นล้มรัฐบาลมอนเตเนโกรมอสโกยังวิจารณ์การเข้าร่วมเนโตของนอร์ทมาซิโดเนียในปี 2020 กิจกรรมที่ดำเนินการโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่น่าจะมุ่งเน้นไปที่การป้องกันภายในของต่างประเทศกิจการพลเรือนและปฏิบัติการทางจิตวิทยากรีนเบเร่ที่ปลดประจำการกล่าวแอลเบเนียไม่ได้อยู่ติดกับรัสเซียดังนั้นคุณจึงไม่ได้ใกล้ชิดกับศัตรูมากขนาดนั้นแต่คาบสมุทรบอลข่านก็มีความสำคัญและรัสเซียก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่มากที่นั่นเขากล่าวเสริมประเด็นสำคัญชาวรัสเซียเป็นชาวสลาฟและชาวบอลข่านส่วนใหญ่ก็เช่นเดียวกันโดยมีชนชาติอื่นเป็นส่วนน้อยเช่นกรีซและรัสเซียมักเล่นไพ่เพื่อบงการและควบคุมสถานการณ์ที่นั่นตุรกียังคงเป็นปัจจัยหนึ่งในภูมิภาคตุรกีลงทุนมหาศาลในแอลเบเนียและทั้งคู่เป็นสมาชิกเนโตแต่ภายใต้ประธานาธิบดีเรเจฟ ไตยิป เอโดวานตุรกีได้ถอยห่างจากพันธมิตรข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงและปฏิบัติการของเนโตในส่วนที่สำคัญของโลกการตัดสินใจของซอลเยอร์ในการตั้งสำนักงานใหญ่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษแห่งใหม่ในแอลเบเนียอาจเป็นความพยายามอย่างมีไหวพริบเพื่อรักษาการเข้าถึงบางส่วนนั้นไว้หรือเพื่อป้องกันไม่ให้ตุรกีดึงประเทศเนโตอื่นๆออกไปด้วยความตั้งใจของแอลเบเนียในการเป็นเจ้าบ้านที่จัดตั้งสำนักงานใหญ่มีส่วนสำคัญอย่างแน่นอนเนื่องจากรัฐบาลอื่นๆอาจเผชิญกับการต่อต้านภายในประเทศสำหรับตอนนี้สำนักงานใหญ่แห่งใหม่มีสัญลักษณ์มากกว่าความสำคัญในการดำเนินงานแต่ผู้ปฏิบัติการพิเศษมักจะมองหาการเข้าถึงอยู่เสมอและจะได้รับประโยชน์จากการมีฐานนี้การตัดสินใจลงหลักปักฐานในแอลเบเนียชี้ให้เห็นว่าคาบสมุทรบอลข่านเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญอีกครั้งสำหรับกองทัพสหรัฐ
U.S. Special Operations Command Europe ถ่ายภาพโดย Staff Sergeant Nicholas Moit เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์